ลูกบัวขาวจัดแล้วครับบัวขาวจัดแล้ววันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ครับวันเสาร์โอเคครับเหมือนเดิมครับแล้วจะเดินมากัดลูกเขากงลูก